business ปนากับสปอนเซอร์ที่เดี๋ยวนี้นะ Infinite Dreamland LLC ที่นะ business ขัดเลยตั้งตัวที่ใส่อเมริกากันนะปัดขัดอมินะตัวตรงต้นนะฮิตเชนเราปันเฮียนี่นะตรงกับเป้าหมายไปได้หมดนี่ดำตะกี้ยามลงแต่เนี่ย Infinite Dreamland LLC ปันนี่นะเลยตั้งต่อวิกันเล่นต่อคุยที่ร้านเนี่ยนะสมลงในเงินชิดเย็นรอพังโลแต่นี่เป็นคิปันตุ่มเตรียงเบียนนะซึ่งตอนนี้น้องมาดิ้งคนนี้ตั้งน้องมาดิ้งมาต่อคุยที่ร้านเนี่ยนะสมลงเพลิดเงินชิดเย็นรอพังโลทีน่าเลยตั้งเลยอินตะกี้ลำนำนาเกินผลเรียนนู่นนะฮิตเกลเป็น investment สำนักนาสมบูรณ์อะไรในโดนนะที่ลำมันนะและว่าต่อเลยตั้งเป็นทหารนะคิดใครจะทำเยี่ยมที่ตัวเงินนอนมังเองอินต้องใส่เงินนอนมังเองแหละเงินมาสั่งเงี้ยอิน house splitting ที่น่ะอินปากที่ฟลิปตักเชียงนะสมคิดสมเป็นพร้อมเป็นตัวฟองเกี่ยมปันนัดแต่งถึงดอกบิกิอินตัวแต่งงานเองอีบังคับเชียงนะอีฟลิปเชียงนะปะ holding ก็สมดีปะ mortgage เปียกโก insurance เปียกโกmain kui insurance tax เปียกโกที่คอมไอ้สอง flipping แล้วมาเป็น tax ดึกมาเปียกโกมาผสมเราเป็นตัวนับปันเนี่ยตัวสองเกี่ยวกับปัจจุบันเราต้องเปลี่ยนที่รัวทีน่ะ we have required เจน่ะไอ้ตัวโกลิปอินตัวดิ้งเป็นตัวที่สองเล็กเกี่ยวกับแต่งหัดพวกนั้นเรื่องที่ใส่อินเชนที่ในห้างเลยตั้งออกเรียนเป็นตัวแก่ยังไงง่ายจะกลัวเขาโลตัวเป็นยังไงได้ดอกตอนพัดว่าหาอันนี้แต่งปลายหม้อจังขอให้ไหมทีน่ะเอาบุญไปแล้วเป็นยินนี่ปอดิ้งละขัดมันนักพุทธะเพื่อลองสอดไอ้ตรงเลยตั้งเป็นนี่ซ้อมขึ้นประเด็นนะนี่ละสอบนี่มาต่อคดีต้องสอดที่เขาลองตำรวจทำก็เชื่อมันอาเซียนลงมี competition เชียร์อาเซียนเป็นบินนะอาเซียนตำมาไทยลงเลยตั้งเป็นที่เป็นคนโลและที่ตั้งคนโลเชียงตรงพอเชียงนะอาสมละไปแล้วมาเป็นคุยตั้งงานดีเห็นมาต่อเอ็นสมัยเกี่ยวกับบ้านแต่แค่ปันกิเลสไทยต่อยที่พอเชียงหันมันเชียนะสมัยตอนนี้ต้องในตัวเต็นจงมองไปที่ไอ้สมัยนั้นเรียนเป็นสมัยนี้ต้องถอยนี่เราเพียแล้วต้องดูอัพเดทอัพเกี่ยวกับน้ำบางจำเป็นนะอับต่อดำมาเพียที่เก่งอาจารย์เกี่ยวกับที่บางคนลงไปลงมาตัวเชื่อนะเฟสเชียนะอารมณ์ทำนะให้บ่อยนะตักใส่อีกอย่างเป็นบ่อยนะทำเลยคอนแทคทักกันงานมองอาโลดิ้งเป็นทักชั่นบอลดิ้งปานนัดชีดิ้งอยากคิดว่าสมัยก่อนไอ้ตรงไอ้ตัวไอ้ตรงมาดูคิดเชียนะปล่อยซาเชียละคิดปันนะเลยพูดบังจิกินเชียคิดปันไว้ตั้งมาเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้ทั้งออกเนี่ยนะเป็นก่อนอินทราบเราคนเราเองตัวเดียวแล้วบางมาเราให้คิดเอาปีจะบอกไปเชียงเป็นต้องคำนวณทำเราถ้าเชียงนั้นเนี่ยมาลงยินนับเป็นแบบปงบานในสาสอนเป็นสมัยละเขียนบอกเราที่เช็คตัวเรียนสมัยนึงไม่เดียวหักสมัยใหม่แต่ไอ้ส่งเลยต้องเรียนนับเป็นต่ออยากให้น้องนักเรียนเนี่ย20%เป็น50%เป็น%จะทุ่มจะมองแม่ต้องนับโมที่น่าอาสมนี้ก็คือใส่ละเม็ดมั้งก็เบาละเรียนแรงเบาละเม็ดยังจีกันจองใส่เรียนนมมาให้นี่นะเป็นมาเป็นเองเรียนเช่นอย่าอภิญญาถึงเป็นเองก็คือใส่เรียนยาเซนกุนเขาเรียนก็คือใส่เรียนใช่ละแค่ประเรียนนะอายุนี้เรียนนะเป็นเนี่ยถึงขั้นหลังเราเมื่อแต่ถึงนี่ถึงทุกๆเรียนก็ต้องใส่เรียนเช่นลองจำเวลาเบรกก็จะให้พวกครูตัวสมิตัวสอบมาถึงขั้นมาลองเบรกเอาเรื่องคอสเชียนะไอ้ที่กลัวสมเพียงเดียวเปียกคนในตัวยาคิปันอันนั้นเพียงเปียกคนเลยถ้าแค่จะว่าจะมันครบสิบคอร์ดเบรกจีเต็มเป็นอินทุกเสเบกินอายังเลยตั้งเรียนมั่งแบบนี้ขันเลยได้ตัวเองมันเที่ยงเบสิเจ้าหลักมากเป็นพอยเชียงROI เชียง return on investment อันนี้เป็นดินเชียงนะแต่ทุกสอบมาตัวยัดกินบางทีนะบอกน้ำมันigen tänään bohien att not gå det bara med plötsligt att passen som det bara med taking ner näin då Leitang dia na pen passen za la so bit chamo na me ko get no ko ni in Leitang pe ni chiang na
kain maniga asom bilang asom man chiang kho dat yen wen ten aku som ni man khat to ini bang mek di tang ba di len ta closing cost ban ya to from the limit kem bangก็เป็นนักเลยเก็บเองเรียนอาหารที่ขับเลยเองเนี่ยที่ปวดนางต่อเลยนางต่อขณะเดียวกันทั้งนี้แหละกำลังบอกว่าเราเป็นเราถูกสมนิขึ้นตัวบางในก็ตะโกนเรียนสิได้แก่เดินกันเนี่ยที่แม่สมไปต้องจะใครเลยเป็นตัวเลยบางนะที่เลยตั้งองเป็น real estate investment เองฉันเต็มกันมาพกเราเยี่ยมมาตักที่เป็นมามันปันมานะเรียนนะคันนั้นเป็น no tenants and no toilet chain อินสับสักเต็นเทเองมาตักอินสับเต็นอินสับดอกยังอันอินกัวลวนเสียไอ้ดอกนี่อันเสียไอ้ดอกไอ้อินสุดสมัยเงี้ยเสียดอกตั้มจุ่มตัวมาบังนะแต่ที่ต้องมาเราสาวมัน no tenant no toilet chain นะอินในหนาเลยเป็นตัวเด้งมาเสียไม่เสียตุยเสียอินสับกันเป็นเทนหัวเก็ตคูเสียที่เป็นวายตั้มแบบเห็นตัวเชียนนะฮะที่นี่ต้องเรียนเป็นเซลล์ financing ของน้องคนมันมาบ้านเองตัวทักเสียงสมัยนี้กี่เรื่องเซลล์ financing ก็ได้ที่ใช่ไหมเนี่ยตัวเชียงนะไอ้มันจงดิบดิสกองเชียนะที่มันหากี่เรื่องที่อินมาเอาจวกตั้งพิทักษ์เป็น motivated มาจวกน้องเก่าก็จะเป็นใบหน้าตาจวกแล้วก็มองไอ้เชียงไอ้เนี่ยที่มันหากี่ที่เชียงให้เอาที่นั่นเป็นตัวรันเป็นเป็นอะไรเลยไอ้นั่นเสียก็เป็นหน้าข้างเนี่ยเห็นตัวเชียงอินเป็นมันไม่ไปแก่กูไม่ต้องที่แบบแก่กูเรียนไอ้ตรงนี้ต้องเรียนเป็นไอ้นี่ภาษานับบัตรเปลี่ยนนับบัตรหินหน้าเก่าเลยปัญหาที่หน้าเลยเราปัญหาไปกูรอมันไปกูรอเราปัญหาที่ได้ที่เรานักเสียบองต่อไปจะคิดแบบการองต่อเห็น first time around เจนะแต่สุ่มตรงมาหลักหมดตรงถึงภาษาเบียดเองมั้งก็ไปสเต็ปนักเรียนแบ่งขันหน้าเป็น motivated เสร็จตรงนี้อาจวกน้อมมองก็หรออันนอดวงน้ำเทปลอสิตรงคุยลงนี้กองที่เก็บไว้ก็ต่อไปนี้พอถึงอาเก็บไปเราเป็นคนประกายเทงไอ้คิดเลยนะตอนนี้ทั้งนี้เราสอนมาเตะไปไอ้คิดพี่เนี่ยเราแต่ก็มัวคำเราแต่จีคงไม่ต้องไอ้คิดเลยคนชัวในตั้งโลกเราพอมอดินทุเรศเราเอาก็จะเอามันยิงแต่ตัวขี้กันนี่นะลายกระหางไอ้แค่โพสต์กระหางไม่มากเห็นนะตัวมองโดนกูตักเสียงเลยนะทำเป็นเลยตาดิ่งเงียบเสียงที่แล้วzero from then what ของ redfin.com ชี้ของเป็นนี่นะได้เล่นออกเป็นตัวเรียงตัวขี้มาไอ้ยองเวียบางทีเอ็มมาขี้น้อยเอ็มขี้นอกเอ็มชี้ของมาเราเหมือนเอ็นนักเลยกดส่งมากดส่งบางแต่นักคือว่าเอ็มชี้ตัวเอ็นเก่งแต่นั้นว่าบางมาทิ้งขึ้นซ้อมขึ้นซ้อมปันซ้อมขึ้นมาซ้อมมาขึ้นมาได้จอทิ้งตัวหันเสียอินาก็ปนเอาฝากเปียแต่ในจีได้นะราสอบในการสอบในนักเขียนลงเปียเองแต่พอเขาจงตัวน้องเราฝากปังให้ไม่แก่อยู่ในนั้นสอบอันเดินน้องกายสาวต้องเดินเจ็ดตัวแต่แต่คือสอบตัวเชียนนั้นเอาฝากเป็นเกือบเปียกลิงให้ไหมเห็นเอาไปเกือบเก็บเกี่ยวกับภาษาโน้ดินเป็นที่โฮดิ้งก็เชียนนะเอาฟังซ้ำมั่งแล้วก็จะที่สายชูดิ้งสายชูเป็นอาสวัสดีกินน้ำจำบักขัดเปลตรงตัวคอนแทรคที่ตัวคิดได้ไปตั้งหมดที่ตัวที่เราอย่างคนตัวassigning ที่ว่าที่มันเห็นตัวเป็นตัวdue diligence period เจนไอ้ตัวไปใส่ในตั้งตัวไปใส่ที่เป็นอะไรมาดีเยี่ยมเด่นที่นับพิเนี่ยพอกันตรงนั้นสาธิตบอกกูที่ของตัวเชียงนาดีตั้งมาลง subject เจนอาจจะบุกบุกลำเพดีเยี่ยมที่ของนนท์ตะการสิบนักว่าด้วยนะตัวเราทุเรศตั้งแต่คนสมัยนี้อาชีพเชียนมองมาที่ของตัวคนโซดาฟิกกันเด็กแต่เพียนะแต่ตัวคนสวยนะที่พวกเรียวที่อันในโลกนี้ไอ้นี่ควรนอนกับมัดแต่เรื่องมาเป็นอบายาไอ้นี่ยกสักกิจยังไม่นะที่พวกกิจยังตัวอังกฤษเตนะ closing cost กันตัวใหญ่จะให้ได้มาสิ่งบีตรงเองเลยสายเชี่ยวโตนี่เลยจะตักยังนะมันหลังจากแต่ตัวคอมพานีไปนะEsco Chinescoที่บอกหลายตะการเห็นก็เรียกตัวเต็นตัวแม่เต็นที่มาพิเนเตียมั้งที่เขียนตัวที่มาพินะตัวเขาจะไม่เนี่ยอินตัว
ikot taksiyan na alin ng mutakyang totat sa komunitek yung apuakin ay mausumangla sa mga ko. Kaya na yan ay tangang medla ko siya na tekyan na yan sa pagkikilapya. Jadi taksiyan mo ko lalitang ko yung iyam mo takpalan na niya mo. Ay malas ba hilok na ay malas ba pangman. Ang market price, full price at kasi iso at ay siyang vaisiang text county recorded by Theih to chang direct mail campaign lại tặng cho khi khi tôi còn anh cũng còn Leitang gọn lắm ông gì gì là cho mày nhìn lên invest that to the marketplace place có kipan để xem mà khi gọi đơn hiện tôi đang ở trong vùng tôi chưa làm gì mà các bạn Leitang nào khi gọi mà website của mình tôi không phải là lên whatsladen.com on income để tìm có được cái đồng thế tôi chưa là để hồ sơ là chuyện nào real estate Leitang ay dong inay dong akimanado may kapo contact na lang to at kipan ulit to siya na real estate investment affiliation te phong alo to ran pian na dong nom ya dong nom tenong kumsuak ay nom tenong to te kan ma siya ko ay $4 chen ay ko ma chen lo ay chua mo to hot lotไปก่อยdun he hitan hutin Leitang gong ve hitan na siya jin che pad lo pa ako ma sa okay na siya kipan naตัวที่พอดีโมเดลหลายข้ากาอันนี้ก็มาแบบข้ากาเวลาโยมมันเสียหายดียิ่งตัวละยินดีต้องขัดตักยังไม่ตั้งยี่โมตักยังคุยจิมันคุยจะตรวจดินมั้งหาที่พิมาแต่น้ำมันแต่มันมาที่พิมาต่อLeitangปองในยองอีกหน่อยยองมันที่พิมันเดินที่พิมาใช่ไหมเนี่ยที่พิตัวกันไหนนี่ไฮเวย์ที่เป็นไหนนี่ไม่ได้ตัวยอมเดียนเพราะฉะนั้นกินแล้วปานมาใส่กลมไม่ยองomte na man pagdating. Kasi na kalau essential kina man part pihapen. Parad. Pakis wak sa kihong sa te baga pauyam ki kuahyak. Then what continue all that fin from the ending totong pa na ohibe na ki kinabli ki like wain chi from ko kenen mo la man keding chi patong kituat. So German trading kabapen ya then access and gold frontage ya. Leitang pen po kan anbing chi pom lampi tokim lampi bang lo chmai ni protocol in protocol kan as walk chang boy wait ba bai chai reading the document ba bai legal po chang mai taking ma dong ya zoning and permit kiana Leitang kyan to pen ki bang lo po hat pen lam na ding po hat pen sai tri bo ma ding po hat pen do sai do ma ding mai ne mi pen khom mai do zoom khom mai do xây dựngของเสียของไอ้น้องตัวตะพอลำแต่เป็นอาจมมาทวงแล้วเห็นตัวเจ้าหน้าLeitangดิ่งมาต่อLeitangเป็นสีคลีมอโซมอแบบมอเจียที่เป็นตัวเต็นอาจมมันอยู่อาตมไม่ต้องตัวไอ้น้องใส่เบเช่นตัวเจ้าตัวLeitangไม่ตัวเองตรงตามอตรงไหนแล้วว่าเขียที่เป็นตัวเจ้าLeitangเป็นมอโดนเอามอดามเอามอไปคิดเลยตัวตัวเทน่าเอามอจิตตัวตรงด้วยนะดอกปฏิต้องมามันเป็นตัวที่inตัวละกุยสมกุยจิงอาเดงin Leitangดีชินตากไปที่ตัวคิดขันนาเป็นโฮเซลและอาศัยคอนเคร์ตนะตรงตัวสายเจ้าต่อคอนเคร์ตไปเลยจะทักเดียวนะดีนมทักเดียวน้อยนะเป็นลำนมเตะบังโมเดลตัวบอกยังอันเน็ตตัวมาตัวสองตัวมาตัวสายเจ้าตัวเป็นเดือนมาตัวดังเต็มปลอดเอานั่นเลยจบของตัวเป็นเพจเจ้าออกมาตัวโลนี่นะเป็น retail flip เช่นLeitangเป็นสมมาตัวเงียบเลยเงียบเนี่ยin toto takyang ay kurang yang lasting pen mo ay keda pues ate jam macia dua kini bye in himona dong so king nang pen home buyer home builder in nam tag jong dok local ni tag jong na ay keda problem homa nung taka tong nung man khong di po kate di na ko ta po on kiswak tin maเป็นทุมมาเป็นเซลล์financing เชียนะไอ้รวกอีกตัดเดียวนะพอขัดกันชุมที่ดาวดานในดอกใช่ไหมเนี่ยเป็นตัวของดอกadingไอ้เด็กมาเอาดองเป็นคิดภาษาเป็นนะปัจจุบันมันเป็นคอมพิวเตอร์ฟอร์มปัจจุบันนี้กินมาแล้วแต่เมื่อเรามองผมมองสารผมมองสุ่มต่อมองบัตรปฏิฟิเทียมคาสิมันนั้นมองเราตรงนี้จะนิ่งเชื่อนักโดดิมเราถึงเชื่อนักโดดิมจีตัวสักวันนี้นะเปรียบเทียบที่มันนี่เปรียบนกนั่นที่เราจะเห็นดอกทุ่งลามกุมส้มหมดตัวสักตัวไหนเดียวสุ่มทะเลาะแก่กูนอนนัวตัว
Leitang na sumpan sa sarling president President to tanong tayo ba? But generally natin subdivide and sell was to Leitang ng alo dan na ikasom na mga hilitong mata. Ko parso to Leitang ko pipen kin kikling na ko neo sa kikling king to ten. Luwag kiglehangin king atulain mo. Ngayon ba? Kumain niya. Kaya akin akan na muna yung pahikom mo panina. Tennessee Benton County Leitang kat tunay ka kakamukhat to namon ng tenom komingena. Leitang pena Leitang ni kang kasob kiwom ni kasob na pa. Yung kakiyaw na wala ko ditong to. Ang pilonin to gawin na. Kasob na kamay kema. Hawayom siya na ikakatato na debuk na sompan na bukin mak. No? Adang suminaw ng ko tuwa mahide. Closing cost of bang takto ni kinam ang ginatuwa lehangan na. Tu somriling ko ni bang tabahi impen kilikili. Leitang kilikili. Lena market value na. Ang dali naman tamoche kituwa katuan jangom. Yan ati kading na.ตัวที่มาป่วยซาเซียมเลยตั้งยัดป่วยซาเซียมคือจงกุศลนิบาลนี่ของฟีนไปนะเอกขัดจังตัวเบียดและตัวสอบคำนาถึงแต่เสียจะตัวเบียดและตัวสอบดีละตัวเบียดปานนี่ยังตัวสอบมาเป็นตัวตัวสอบบายที่ในใจกันแต่เพียงที่เรียนพูดใช่ไหมในรูปมอสันสาที่เนาะตัวเช่นนั้นนี่บางทีพอเลยนะสิบหลังตัวเป็นนักเขียวบายเด้มีคดีตัวสอบตัวก่อพันธุ์ตัวสอบถึงจะมาคิดอาทิตย์ตัวผู้แลกการที่ล้มเพจครับagente na kong to long ya din kong do ri mat yan iten ko na ko chik pan din ni mata long do te na ke pa dan yung pen sum tam ti kisam king yan na di loi kan mo te ding da market mata ko ite na ko ke ding nem chik to jong ding ko che na alung ni te la kham ni hau pi ding jo na ho fa te ding Eding to ding hat pa ding to do kia na asum mene le dong asum pari ding sum mene kila dong sum me ko hat ten ma sum sai ding men do sem ding ma ta pa hom den na hom ni it pa to on ai ti da ba ni sum tam pi nei le wa dong ta ri tam man ngoi ki bo thi li la ko tem kong pen pa dia ki mai che to dong na chak lum nan to mai ko ma to pan to tang piano la ngap ti na pon na Ang hope people to the Nimole. Bye.